ก็สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผมกุ๊กซ่าซ่าทีวีนะครับผมก็เราจะมาเล่นเกม Identity V กันเออไม่ได้เล่นนานผมก็ได้โทรศัพท์มาแล้วผมก็มาอันนี้นะมาอะไรวะมาเล่นมาลองมาทำดูโอเคแป๊บเดียวผมก็สร้างเบอร์ก่อนทำเบอร์ก่อนเอานี้ไปก่อนจัดไปก็เนี่ยมาเล่นใหม่จริงๆผมไม่ดูเลยนะดูนี่คือเล่นใหม่หมดเลยถ้าเอาจริงอีกร้านนึงอีกเครื่องนึงก็ประมาณ100 กว่าแล้วเลเวลเราไปดูกันก่อนว่ามีตัวอะไรมาบ้างมีตัวใหม่มาไหมอันนี้จะขึ้นมาทำไมนักหนาเฮ้ยอะไรวะตัวอะไรวะเดี๋ยวอันนี้ตัวอะไรอ๋อปลาหมึกแล้วเนี่ยตัวอะไรวะไม่รู้จักเลยโอเคมาเราไปเล่นกันเรามาเล่นกันเถอะเฮ้ยรีบจังเฮ้ยโอเคเราเล่นเลยนะโอเคเอากดไปเลยจัดไปจัดไปจัดไปจิบไปกันยาวๆนะครับผมก็นะครับก็ก่อนจะเริ่มกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคนละไลค์คนละไลค์กดคนละทีอย่ากดคนละ2 ทีนะครับเดี๋ยวรอบที่2มันในนี้รอบที่2มันจะทำให้เอาไลค์ออกนะครับผมแล้วก็ถอนเก้าอี้ไปยับโอเคไปยับก็เสียงแหบหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่สบายมาได้ปั่นกันเร็วๆรีบปั่นฆาตกรไปไหนฆาตกรไปไหนเฮ้ยฆาตกรไปไหนวะไม่ดูจริงดิเฮ้ยอย่าขึ้นมาเยอะเลยสับกันยาวครับเฮ้ยฆาตกรมันเป็นอะไรวะฆาตกรมันเป็นอะไรของมันวะเดี๋ยวปั่นไปก่อนมันน่าจะไล่คนนั้นอยู่ปั่นไปก่อนสับไปผ่านไป1 เครื่องเฮ้ยฆาตกรมันไม่เห็นจริงดิเฮ้ยเป็นไม่ได้เหรอวะทุกคนมันเป็นไปได้เหรอครับเนี่ยมันไม่เห็นจริงดิฆาตกรมันจะโง่อะไรขนาดนั้นเราไปหาเครื่องต่อไปเลยครับหาไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆหาไปเครื่องไม่เจอแล้วก็ไอ้นี่กันก่อนนะครับแล้วก็ทำในเก้าอี้ไปเรื่อยๆยับมีคอมมา2 ตัว
มันไปต่อจะขึ้นบันไฟแล้วเอ้าเปิดปั่นเรียบร้อยเหลือ1 เครื่องมันหมูไปไหมมันจะขึ้นอะไรมากันนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยไปอ๋อมีเก้าอี้อยู่ไหมเพื่อนเราตอนเก้าอี้ยับไปยับไปยับไปครับยับไปอุ้ยไม่กลัวไม่ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรครับฆาตกรไม่สนใจเราอยู่แล้วอ๋อเจอเครื่องหนึ่งแล้วเพื่อนน่าจะปั่นอยู่เฮ้ยมันกระตุกอะไรวะอย่าเพิ่งขึ้นมาเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาคือคือฆาตกรมันเป็นไรผมนั่งตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วผมก็วิ่งไปเปิดต่อครับผมจังหวะนี้มาเป็นทีมนะเอาของอาจารย์เจมาทำขอบคุณนะครับอาจารย์เจสอนผมแต่พี่ดูคลิปนี้พี่ก็ติดตามผมก็ได้ไหนเอ้าเอ้ยไม่เห็นเหรอฆาตกรเฮลมีพีซฆาตกรออกมาเถอะโอ้ฆาตกรเฮลมีพีซว่ะฆาตกรไปเลยโอ้หน้าแบบใสๆใครที่ 1ไม่รู้ใครที่ 1นี่ที่ 1ว่ะสายมันไฟไปผมว่าคลิปนี้มันสั้นเกินอะไม่ใช่รอบนี้มันสั้นเกินอะไปอีกรอบนึงเลยว่ะก็นะมันฆาตกรมันกากอะไปอีกรอบดีกว่าเนาะขึ้นนะไม่พูดอะไรมากไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอไม่พูดเยอะครับเจ็บคอติดคอเป็นอักเสบไม่ได้ลงมาดิกดเพชรมาเรามาอัพเปิร์กันต่ออัพเปิร์ไปสับไปรัวๆผมจะเล่นเปิร์เนี่ยเปิร์เดิมมาดีแล้วเฮ้ยคนมาหน่อยเฮ้ยคนจ๋ามาหน่อยแล้วเจ้เฮ้ยคนไม่มีเลยวะเฮ้ยเราก็คอยกันไปแล้วคอยกันไปคนไม่มาจริงเหรอเดี๋ยวเข้ามาอ๋อแรงหรือไปแรงมันเล่นไม่ได้ดิเอาใหม่เข้ามาคนจังหวะนี้คนต้องมาแล้วคนมันหายไปไหนหมดวะคนหายวะเฮ้ยคนออกมาไหนก็ได้
ไปแวะส่งแป๊บไม่รู้ใครเร็ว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 ไอ้ฆาตกรเอ้ยไม่ใช่คนมาหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเฮ้ยคนมันจะไม่มาจริงเหรอคนมาหน่อยก็ได้เฮ้ยคือคนมันไม่มาจริงเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมากันหน่อยเฮ้ยไม่มาจะจบคลิปแล้วเนี่ยเอ้ยอีกรอบหนึ่งนะเอาอีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้ามันไม่มีคนผมก็จะจบคลิปเลยนะโอเคผมไม่มาผมคนไม่มาผมมีวิธีอย่าว่าผมนะถ้าผมแพ้ผมจะได้ไม่ฆาตกรก็เล่นไม่เป็นหรอกพอวันนี้คนมันมาไม่ใช่ไม่เป็นผมไปดูว่ามีฮันเตอร์ตัวไหนบ้างผมเล่นตัวนี้ดีแล้วโอเคก็อย่าว่าผมนะถ้าผมแพ้อะผมเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่ฆาตกรเนี่ยอย่าว่าไม่ค่อยเป็นแล้วไม่ค่อยชอบเล่นเมาส์มันช้าไม่ใช่อะไรโอเคมาผมพร้อมเดี๋ยวโอเคจะสังเกตก่อนตรงไหนเป็นอะไรไหมอะไรอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยทำอะไรหรอมาโอเคไปเราไล่ต่อเลยเฮ้ยทำไมมันเปิดไฟกันแบบนั้นวะรูดยวนเป็นไฟอ้าวเจอแล้วเจอแล้วยังไงเจอแล้วยังไงเจอแล้วก็ฟันไปทีนึงอ่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอผมสับไปเลยแหละสบายยาวๆเรียบร้อยสิครับจังหวะนี้เสร็จไปหนึ่งไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะครับเจ็บคอไปด้านล่างดีไหมไปห้อง VIP กันดีกว่าหุยหลุดว่ะเฮ้ยมีอริยะขัดขืน
ไม่พูดเยอะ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 ครับอุ้ยเราล่าต่อเลยดีกว่าล่าต่อไม่เยอะไม่เยอะชิวๆสิวๆไอ้แฟนก็ได้มันตายอย่างทรมานโยพยาบาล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 ทำร้ายได้พยาบาลพยาเอาเรื่อยๆกลับมาพยาบาลทำร้ายได้พยาบาลไม่หนักเลยแล้วลิ้นพันเนี่ยพยาบาลพยาบาลหมอโรคจิตเอามุมแคบมุมแคบเอาคนสุดท้ายอยู่ตรงไหนตรงนี้มีเก้าอี้ไหมปล่อยมันลูกอีกคนนึงไม่เปิดไฟเลยอ๋อเห็นแล้วเอ้าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไปไหนด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไปไหนจูเก่งเหรอด็อกเตอร์จูด็อกเตอร์จูเก่งเหรอไม่ได้จะตีเฮ้ยเอ้าด็อกเตอร์เอาเก็บไปดีครับตรงนี้มีเก้าอี้ไหมเอามีพอดีด็อกเตอร์ไม่ต้องกลัวด็อกเตอร์อีกจะพาไปเที่ยวบนอวกาศอะไรวะอีกคนอยู่ไหนรู้สึกว่าอยู่ฝั่งโน้นไม่ต้องกลัวนะครับผู้ชมผมจะดูแลผมจะดูแลอย่างดีไม่ต้องกลัวครับผมเอาหายมาแล้วอ่ะผมก็จะไม่ได้นะแต่ละตัวมันอยู่ไหนกันเดี๋ยวเดินหากันอยู่ไหนกันวะตีแล้วไม่รู้จุดอ๋อนี่ไงยอมเถอะคนสุดท้ายโอ้อุ้ยวาดวิวอ่อนให้โอ้สิวนะสิวโอ้สิวบอกแล้วสิวเอาไม่นี่เลยไม่ขยับขยื่นเลยโอ้ทำไมกลัวตายขนาดนั้นเลยโอ้กลัวตายจังเลยตายโอ้ยกระจอกนะทุกคนนะกระจอกนะคนก็อย่างเงี้ยคนเป็นกากดูโอ้เราก็เล่นไม่เป็นเล่นมั่วเอาดูแต้มโอ้10,000 กว่า
พวกกระจอกก็อย่างนี้อ๋อกระจอกชิวๆเอาเปิร์กแป๊บเอาวางนี่แล้วมาสเต็ปเดินใจหัวใจเดินเธอเอานี่ดีกว่า